ลูกค้าคนไทยของโซหลายๆท่านอ่ะอาจจะนึกไม่ถึงเพราะว่าเราไม่มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินแบบนี้ในเมืองไทยหรือแม้กระทั่งในเอเชียผมเนี่ยในฐานะคนทำข้อมูลไปบ้างเนี่ยผมยังเข้าใจผิดเลยว่าต้องซื้อเงินสดเท่านั้นเพราะว่าเขาบอกเราไม่ใช่พลเมืองอังกฤษเราไปซื้อบ้านหรือที่ดินเขาได้จริงแต่ต้องขนเงินสดไปซื้อเพราะว่าเราไม่มีประวัติทางการเงินกับแบงก์มาก่อนเอาง่ายๆไม่มีธุรกรรมกับเขาก็ไม่มีเครดิตให้อ่ะไม่จริงค่ะตามปกติถ้าเรากู้บ้านที่เมืองไทยใช่เลยแต่ถ้าที่อังกฤษเนี่ยเราเลือกออปชั่นจ่ายแต่ดอกเบี้ยได้หมายความว่าไม่ต้องส่งต้นเลยถูกต้องค่ะดอกเบี้ยเดือนละเท่าไหร่ก็จ่ายแค่นั้นใช่ค่ะมันก็เหมือนเช่าสิฮะถูกต้องค่ะแต่เป็นของเราถูกต้องค่ะเฮ้ยแปลว่าถ้าถือไปสัก5ปี10ปีมันดับเบิลขึ้นมาใช่ค่ะก็มันมีโอกาสแบบนั้นแบงค์เลยไม่กลัวใช่ค่ะคุณจ่ายแต่ดอกก็ได้เพราะว่าเดี๋ยววันนึงถ้าคุณจะปิดเนี่ยคุณก็มีตังค์ปิดอยู่ดีเพราะว่ามันแพงขึ้นถูกต้องค่ะคุณกำลังอยู่กับ BT Pod เปิดใจฟังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีขึ้นนะครับผมหนุ่ยพงษ์สุขนะครับยินดีต้อนรับกับเนื้อหาที่เราจะพูดคุยกันลึกและใช้เวลาในการคุยอย่างยาวนานเพื่อจะลงรายละเอียดกับเนื้อหาต่างๆที่คุณอาจจะเจอผ่านคลิปสั้นมาแล้วมาดูคลิปเต็มกันที่นี่นะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับ London Property Specialist ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์ในลอนดอนนะครับคุณผู้ชมคงทราบดีว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีเสน่ห์เหลือเกินนะฮะถ้าถามผมโดยส่วนตัวถามว่าถ้านอกจากเมืองไทยนอกจากกรุงเทพเนี่ยผมชอบเมืองไหนมากที่สุดผมก็ต้องตอบอย่างไม่ลังเลเลยว่าลอนดอนเพราะเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสีสันกิจกรรมมากมายนะครับทั้งนี้หลายคนที่มีประสบการณ์ก็คงจะเคยคิดมีความฝันเหมือนกันว่าการจะเป็นเจ้าของบ้านสักหลังหรืออสังหาริมทรัพย์ใดๆไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรือรูปแบบอื่นๆในลอนดอนเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมวันนี้ผมเลยเชื่อว่าแขกพิเศษของเรานะครับจะตอบคำถามนี้ได้ทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับเธอเป็น Head of Thailand จาก Benham and Reeve ซึ่งเป็นบริษัทตัวแทนชั้นนำนะครับของ Barclays Group Thailand บริษัทนี้คือบริษัท1 ใน 100ของหุ้นอังกฤษที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในอังกฤษและโดยเฉพาะลอนดอนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับคุณโซย่าโสรยามารมครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณหนุ่ยขอบคุณที่เชิญมานะคะต้องเชิญเพราะว่าโดยส่วนตัวเราเจอกัน2ครั้งแล้วก่อนจะบันทึกคอนเทนต์ BT Pod นี้กันนะครับผมไปเจอคุณโซย่าในงานสัมมนาการศึกษาทั้ง2ครั้งเลยเป็นอีเวนท์ที่จัดในโรงเรียนครั้งหนึ่งนะแล้วก็ในโรงแรมอีกครั้งหนึ่งพูดคุยกันสนุกมากเพราะว่าลูก2เหมือนกัน แล้วก็มีความฝันในแง่อสังหาริมทรัพย์ในอังกฤษเช่นเดียวกันวันนี้ในฐานะผู้เชี่ยวชาญผมก็เลยอยากจะถามเพื่อให้ประโยชน์คุณผู้ชมด้วยว่าในเชิงการเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในประเทศอังกฤษหรือในเมืองลอนดอนนี่ถือว่าเป็นเมืองที่โด่งดังระดับโลกเนี่ยมันมีความเป็นไปได้กับพวกเราขนาดไหนในแง่การจะเก็บเงินทั้งก้อนหรือจะเป็นการผ่อนชำระได้กู้เงินยังไงสถาบันการเงินแบบไหนจะรับรองผมว่าน่าสนใจที่เราจะคุยกันในชั่วโมงนี้นะครับทีนี้เรื่องแรกเลยสถานการณ์โลกวันนี้ก็ผันผวนสงครามก็ยังไม่ยุติดีแถมไม่ได้มีสงครามเดียวบางคนคิดว่ามีแค่รัสเซียยูเครนจริงๆแล้วใกล้บ้านเราพรมแดนเราก็มีอยู่ตอนนี้นะฉะนั้นในแง่ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับโลกเนี่ยการจะส่งลูกไปเรียนต่อในต่างประเทศหรือในประเทศอังกฤษก็ตามเนี่ยสถานการณ์มันจะผันผวนตามไปด้วยไหมครับตลาดการเรียนต่อต่างประเทศเป็นยังไงครับตอนนี้จริงๆในเรื่องของเศรษฐกิจระดับโลกอะค่ะยังไงทุกๆประเทศเนี่ยมีผลกระทบหมดทุกที่ทีนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละที่ว่ามากน้อยแค่ไหนอย่างในประเทศที่ระบบเศรษฐกิจหรือระบบโครงสร้างเนี่ยอาจจะไม่ได้มั่นคงมากนักเราก็จะเห็นผลเร็วหน่อยว่ามันมีผลกับเศรษฐกิจค่อนข้างหนักแต่ว่าในประเทศที่ระบบมีรากฐานที่ค่อนข้างชัดเจนอย่างเช่นประเทศอังกฤษซึ่งเป็นประเทศที่คิดค้นกฎหมายเป็นประเทศแรกของโลกเป็นต้นแบบประชาธิปไตยด้วยเป็นต้นแบบประชาธิปไตยแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของการเงินโลกนะคะถือว่าเป็นประเทศที่มีความมั่นคงเป็นอันดับต้นๆของโลกทีนี้เศรษฐกิจที่ผันผวนไม่ว่าจะเป็นทั้งทางฝั่งอเมริกาหรือทางฝั่งยุโรปที่มีมาจากในส่วนสงครามเนี่ยมีผลกับในอังกฤษแต่นักวิเคราะห์หลายๆท่านเนี่ยได้วิเคราะห์กันแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลอยู่ในระยะสั้นๆอันนี้มันเนื่องจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาในอังกฤษเนี่ยในช่วง30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าในช่วงวัยอายุที่โซสามารถจะจำความแล้วก็จำข่าวได้ทั้งหมดเนี่ยอันดับแรกเนี่ยเราจะเห็นว่ามี financial crisis ไปในช่วงถ้าของที่เมืองไทยแล้วอาจจะเรียกว่าช่วงต้มยำกุ้งหรือช่วงซับไพรม์ของที่อเมริกาช่วงนั้นที่อังกฤษก็มีผลกระทบแล้วก็มีการวิเคราะห์กันว่าอังกฤษน่าจะโดนผลกระทบหนักนะครั้งนี้
แล้วก็มีการวางแผนกันว่าจะกลับมาจุดเดิมเหมือนเศรษฐกิจก่อนหน้านั้นนะได้สักกี่ปีแผนเนี่ยอยู่คิดว่าน่าจะประมาณ 3-4 ปีแต่ปรากฏว่าในช่วง financial crisis ครั้งนั้นวิกฤตไฟแนนซ์ในครั้งนั้นเนี่ยอังกฤษก็กลับมาได้ในระยะเวลาประมาณ2 ปีไม่นานมากใช่ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีวันหนึ่งอังกฤษเขาบอกว่าฉันจะไม่เป็นส่วนหนึ่งของยุโรปแล้วนะBrexit นะฉัน Brexit ซะหน่อยฉันจะออกโอ้โหตอนนั้นเงินปอนด์ก็ตกเครียดเหมือนกันเพราะว่าก็มีที่ลงทุนไว้ในลอนดอนมีเงินปอนด์อยู่เหมือนกันก็บอกโอ้ตกใจจังเลยแบบเงินปอนด์ตกค่อนข้างเยอะก็มีการคาดการณ์ว่าหลังจากที่ผลของ Brexit ออกแล้วเนี่ยไม่ว่าอังกฤษจะออกหรือไม่ออกเนี่ยทุกอย่างก็จะแย่ลงแบบเป็นระยะเวลาประมาณอย่างน้อย5 ปีแต่เป็นอย่างนั้นไหมฮะปรากฏว่าอังกฤษก็กลับมาได้ภายใน3 ปีรอบล่าสุดที่เราทุกคนเจอกันทั้งหมดก็คือในช่วงโควิดซึ่งเกิดในช่วงปี 2019-2020 แผนงานของทางรัฐบาลอังกฤษที่มองว่าโอ้โหนี่ตลาดซบเซาไปหมดในทุกๆด้านเศรษฐกิจคือหยุดในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นี่ไม่ต้องห่วงกฎหมายคือออกมาว่าห้ามทุกคนไปเข้าตึกคนอื่นเลยคือไม่มีการซื้อขายเลยการซื้อขายเป็นศูนย์การปล่อยเช่าไม่มีการปล่อยเช่าใหม่เลยคนที่เช่าอยู่เดิมคนที่จะเช่าใหม่ย้ายออกกลับบ้านกันหมดตลาดอสังหาริมทรัพย์ตอนนั้นเนี่ยศึกษาแล้วว่าวิเคราะห์แล้วว่าตลาดอังกฤษเนี่ยไม่ได้กลับมาจนกว่าจะประมาณปี 2022 ปรากฏว่าในปลายปี 2021 ตลาดขายราคาค่อยๆไต่กลับมาใกล้ๆเดิมตลาดเช่าราคาค่อยๆไต่กลับมาใกล้ๆเดิมและหลังจากนั้นเนี่ยราคาขายและราคาเช่าในแต่ละปีก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบันนี้ถือว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์กลับมาเหมือนเดิมแต่โดยภาพรวมของตลาดเศรษฐกิจของอังกฤษเนี่ยค่ะก็คือกลับมาดีกว่าเดิมด้วยซ้ำในตอนนี้เพราะมีทั้งเรื่องการปรับลดดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยจาก Bank of England ก็คือธนาคารของประเทศอังกฤษตอนนี้ดอกเบี้ยก็ปรับลงมาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยอยู่ในระดับสุขภาพดีที่ 4.25% ซึ่งถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลกอะค่ะถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างเป็นจุดที่กำลังดีกับเศรษฐกิจค่ะอันนี้ถ้าเทียบบ้านเราก็คล้าย MRR ไหมใช่ค่ะใช่ค่ะเรทกลางอะว่าใช่เรทกลางบ้านเรานี่ 78 อยู่ตอนนี้ใช่ค่อนข้างสูงแต่เขา4 กว่า 4.25 แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงไปอยู่ในจุดที่พอดีกับเศรษฐกิจเพราะว่าเงินเฟ้อเขาประมาณ 2.3 กว่าก็จะตาม projection เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ3ปลายในช่วงปลายปีหมายความว่าถ้าเราจะกู้ซื้ออสังหาจากธนาคารในอังกฤษเนี่ยเราจะได้เรทประมาณนี้ใช่ค่ะเรื่องนี้โซแบบทุกคนมักจะคิดว่าโอเคภาพเศรษฐกิจดีระบบการศึกษาดีระบบสาธารณูปโภคดีแต่อสังหาริมทรัพย์เนี่ยราคามันแพงเหลือเกินนั่นน่ะสิเราจะเอาเงินแบบก้อนใหญ่ไปวางไว้ตรงนั้นทำไมมองภาพรวมของตลาดก่อนนะคะตลาดอสังหาริมทรัพย์ในอังกฤษเนี่ยเติบโตอย่างมั่นคงมาตลอด40 ปีที่ผ่านมาในช่วง10 ปีที่ผ่านมาอาจจะโตไม่สูงเท่าในช่วง30 ปีแรก30 ปีแรกหมายถึง30 ปีก่อนหน้านั้นนะคะแต่ว่าตลาดก็ยังโตขึ้นเรื่อยๆอยู่เสมอสมมุติว่าถ้าเกิดเราลงทุนเนี่ยค่ะเราลงทุนในหุ้นเราลงทุนในทองเราลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี้ยการลงทุนหลายๆอย่างเนี่ยก็คือเป็นการกระจายความเสี่ยงถูกต้องแต่ว่าถ้าเราลงทุนในทองหรือในหุ้นเนี่ยเราอาจจะต้องคอยจับตามองอยู่เรื่อยๆต้องดูกระดานต้องคอยอัปเดตข้อมูลต้องฟังว่าบริษัทนั้นบริษัทนี้เป็นยังไงมีข่าวภาวะการเมืองค่อนข้างมีเกี่ยวข้องค่อนข้างสูงซึ่งอันนี้มันต้องจับตาสถานการณ์ที่เรากำหนดเองไม่ได้ถูกต้องแต่อสังหาต่างกันยังไงแต่อสังหาริมทรัพย์ในอังกฤษเนี่ยมีความต่างก็คือว่าเราปล่อยทิ้งเอาไว้ถ้าเราได้มีบริษัทที่บริหารจัดการให้หรือว่าเราอยู่เองหรือว่าเรามีคนบริหารจัดการให้เป็นญาติพี่น้องอะไรก็ตามเนี่ยเราวางอสังหาริมทรัพย์ไว้อย่างนั้นแหละค่ะทุกวันเขามีมูลค่าขึ้นเองคุณเนี่ยจะแบบอ้าวแล้วมูลค่าขึ้นจากอะไรล่ะก็เศรษฐกิจเขาก็ไม่เคยมีตกเหมือนกันค่ะที่ผ่านมาเขามีปัญหาแต่เขาจะมีปัญหาสั้นๆไม่นานใช่ค่ะมีขึ้นมีลงตามธรรมชาติแต่ว่าไม่ตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือถ้าเราเปรียบเทียบเป็นการลงทุนนะคะก็ไม่ใช่การลงทุนแบบช็อตเป็นการลงทุนแบบลองยาวถือยาวใช่ค่ะแล้วก็การถือยาวเนี่ยก็จะใช้เวลาในตลาดอสังหาริมทรัพย์เราจะรู้ว่าจะถืออยู่ประมาณ 5-10 ปีเมื่อวันที่เราจะขายอสังหาชิ้นนั้นไปเนี่ย
เราก็จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำหน่อยไม่ใช่ว่าเราจะขายในปีที่1ปีที่2แล้วไม่มีกำไรนะคะแน่นอนอาจจะมีกำไรแต่ก็เป็นกำไรนิดหน่อยอาจจะไม่คุ้มกับค่าความเหนื่อยที่ต้องคิดทุกอย่างแต่ว่าที่เราศึกษากันมาเนี่ยช่วงใน 5-10 ปีเนี่ยก็จะได้กำไรที่เห็นชัดทีนี้กลับมาว่าแล้วที่อยากมาคุยกับคุณหนุ่ยอยากมาเล่าให้ฟังคือที่อังกฤษเนี่ยค่ะเปิดกว้างให้นักลงทุนหรือว่าคนที่จะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นใครก็ได้ในโลกนี้ไม่ต้องเป็นชาติอังกฤษหมายความว่าไม่ต้องเป็นประชาชนใช่ค่ะเป็นชาติไหนก็ตามเขาขายให้ถูกต้องค่ะเพียงแค่คุณต้องผ่านกระบวนการกฎหมายหลายๆอย่างเช่นไม่ใช่ว่าเรามีเงินสดใส่ถุงแล้วก็จะไปซื้อได้เลยก็คือเราก็ต้องผ่านที่มาที่ไปของรายได้เรามายังไงก็ต้องผ่านในเรื่องของ process ของกฎหมายการฟอกเงินให้เรียบร้อยก่อนเข้าใจแล้วต้องตอบคำถามเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อนใช่ค่ะว่าเงินที่คุณเอามาซื้อเนี่ยได้มาถูกต้องใช่ค่ะแต่ข้อดีของที่อังกฤษเนี่ยพอให้ใครก็ได้ในโลกเนี่ยมาซื้อได้เนี่ยก็แปลว่าจะมีfinancial product หรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เหมาะสมกับคนที่มาจากทั่วโลกเลยยังไงบ้างเช่นถ้าคุณต้องการจะซื้อคอนโดในอังกฤษแล้วคุณมีตังค์ไม่ถึง50 ล้านบาทซึ่งเป็นมูลค่าของคอนโดคุณคิดว่าคุณอยากจะจ่ายแค่ครึ่งหนึ่ง25 ล้านบาทเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้คุยกับแบงก์อังกฤษได้เลยที่แบงก์อังกฤษเนี่ยมีทางเลือกให้เลือกหลายๆแบบและหนึ่งในทางเลือกนั้นเนี่ยคือคุณสามารถกู้ได้ถึง 65-75% ของราคา50 ล้านบาทนั้นก็สุดยอดสิฮะใช่ค่ะหมายความว่าไม่ต้องเอาเงินเต็มร้อยไปซื้อของเขาใช่ค่ะเราอาจจะมีเงินบางส่วนสัก 35% หรือ 40% ถูกต้องค่ะแล้วเราก็ไปเอาส่วนที่เหลือจากแบงก์อังกฤษได้ใช่ค่ะโดยเงินที่ให้กู้นั้นเนี่ยก็สามารถดูรายได้จากเราในเมืองไทยได้ไม่ว่าเราจะเป็นนักธุรกิจหรือไม่ว่าเราจะเป็นพนักงานที่มีเงินเดือนประจำวิธีไหนก็ได้และก็คือเขายอมรับเอกสารเราใช่ค่ะยอมรับ payroll เราว่าเรารับเงินเดือนอยู่เท่าไหร่อย่างไรใช่ค่ะคือมีจำนวนเยอะทุกคนก็จะมีการแข่งขันแล้วก็นำเสนอแบบผลิตภัณฑ์ทางการเงินให้กู้ยืมอย่างเงี้ยเต็มไปหมดในอังกฤษเนี่ยมีแม้กระทั่งเขาเรียกว่า mortgage advisor หรือว่าผู้ที่ให้คำปรึกษาทางด้านการไปหาเงินกู้เพื่อมาซื้อบ้านโดยเฉพาะเราสามารถจ่ายเงินให้เขานิดเดียวแล้วเขาก็จะไปคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับประวัติของเราประวัติทางการเงินของเราได้เลยแต่ที่มันเจ๋งกว่านั้นค่ะคุณหนุ่ยพอยที่จะมาเล่าสมมุติว่าเราได้เงินกู้มาแล้วใช่ไหมคะแล้วก็รายเดือนเราก็ต้องจ่ายเงินต้นกับดอกเบี้ยใช่ไหมคะตามปกติถ้าเรากู้บ้านที่เมืองไทยใช่เลยแต่ถ้าที่อังกฤษเนี่ยเราเลือกออปชันจ่ายแต่ดอกเบี้ยได้หมายความว่าไม่ต้องส่งต้นเลยถูกต้องค่ะดอกเบี้ยเดือนละเท่าไหร่ก็จ่ายแค่นั้นใช่ค่ะมันก็เหมือนเช่าสิฮะถูกต้องค่ะแต่เป็นของเราถูกต้องค่ะเฮ้ยเหตุผลเพราะว่าแบงก์ในอังกฤษเนี่ยมั่นใจมากว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ในลอนดอนเนี่ยคุณถือไปเถอะเดี๋ยวมันขึ้นวันที่คุณจะขายอ่ะฉันมั่นใจว่าเธอขายได้แปลว่าถ้าถือไปสัก5ปี10ปีมันดับเบิลขึ้นมาใช่ค่ะก็มันมีโอกาสแบบนั้นแบงก์เลยไม่กลัวใช่ค่ะคุณจ่ายแต่ดอกก็ได้เพราะว่าเดี๋ยววันนึงถ้าคุณจะโปะหรือปิดเนี่ยคุณก็มีตังปิดอยู่ดีเพราะว่ามันแพงขึ้นถูกต้องค่ะยังไงคุณก็เอาเงินก้อนนั้นเนี่ยมาคืนเราได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่ๆแต่ในระหว่างนี้เราขอรับกำไรของเราไปก่อนนั่นก็คือดอกเบี้ยนั่นเองซึ่งทางเลือกแบบนี้ลูกค้าคนไทยของโซนหลายๆท่านอาจจะนึกไม่ถึงเพราะว่าเราไม่มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินแบบนี้ในเมืองไทยหรือแม้กระทั่งในเอเชียผมเนี่ยในฐานะคนทำข้อมูลไปบ้างเนี่ยผมยังเข้าใจผิดเลยว่าต้องซื้อเงินสดเท่านั้นเพราะว่าเขาบอกเราไม่ใช่พลเมืองอังกฤษเราไปซื้อบ้านหรือที่ดินเขาได้จริงแต่ต้องขนเงินสดไปซื้อเพราะว่าเราไม่มีประวัติทางการเงินกับแบงก์มาก่อนเอาง่ายๆไม่มีธุรกรรมกับเขาก็ไม่มีเครดิตให้อ่ะไม่จริงค่ะเพราะว่าการกู้เนี้ยบ้านนั้นน่ะคือหลักประกันมันอยู่ในอังกฤษอยู่แล้วไม่มีใครยกบ้านออกไปจากตรงนั้นได้ถูกต้องค่ะในเชิงการศึกษาเพื่อให้เข้าใจแล้วก็แทนที่จะต้องจ่ายมากก็จ่ายแบบฉลาดแล้วกันใช้คำนี้ไม่ได้แปลว่าจ่ายน้อยลงคนอังกฤษหรือว่านักลงทุนทั่วโลกอะค่ะเห็นโอกาสแบบนี้มานานแล้วในช่วง 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดอสังหาริมทรัพย์ก็เลยถึงได้โตขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคนที่เป็นกู้ได้ในบ้านหลังแรกแล้วก็ปล่อยเช่าเสร็จแล้วก็เอาเงินค่าเช่าเนี่ยมาจ่ายดอกเบี้ยนั่นไงเสร็จแล้วพอมีดอกเบี้ยเข้ามาที่อังกฤษก็จะมีรูปแบบหนึ่งในการกู้ที่เขียนว่า buy to let คือซื้อเพื่อปล่อยเช่าเขาก็จะมาให้กู้
มาถ้าสมมติว่าเราเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะเราบอกว่าเราขอ refinance หน่อยเราขอกู้จากอันเนี้ยเพราะบ้านเราอ่ะมีรายได้แล้วก็ถือเป็นหลักประกันด้วยเขาก็บอกว่าเอาสิไหนดูซิว่าได้ค่าเช่าเท่าไหร่แล้วค่าเช่าบ้านของอังกฤษเนี่ยเป็นค่าเช่าหนึ่งในเมืองที่สูงที่สุดในโลกอยู่แล้วเราเคยเช่าอยู่เราทราบดีว่ามันโหดร้ายแค่ไหนใช่ค่ะแล้วทุกปีราคาค่าเช่าก็ขึ้นค่ะถ้าเกิดว่าเราผู้เช่าไม่สามารถจะเช่าในราคาใหม่ได้ก็ต้องขออนุญาตเชิญออกไปแล้วก็เชิญผู้เช่าใหม่มาจริงๆถ้าจะไม่เอาเช่าประจำแบบเป็นสัญญากันเนี่ย Airbnb ก็ถูกกฎหมายในอังกฤษค่ะแต่ว่าก็มีหลายๆโครงการที่ไม่อนุญาตให้ทำ Airbnb เนื่องจากเรื่องเหตุผลเรื่องทางความปลอดภัยมากกว่าผู้อยู่ร่วมผู้อาศัยร่วมไม่ยอมใช่ค่ะแล้วก็มองว่าให้ใครก็ไม่รู้มาแท็บประตูเข้ามาเนี่ยเขาไม่เซฟฉะนั้นถ้าเราจะทำ Airbnb จริงๆควรจะไปหาบ้านเดี่ยวถูกไหมอาจจะเป็นตึกเดี่ยวคือในอังกฤษเนี่ยบ้านเดี่ยวจะหาค่อนข้างยากนิดนึงแต่อาจจะเป็นตึกเดี่ยวที่แบบมีทางเข้าทางออกทางเดียวใช่ค่ะทางเดียวที่ไม่ต้องแชร์กับคนอื่นหรืออะไรแบบนี้ค่ะเพราะผมเองสนใจเรื่องการปล่อยเช่าด้วย Airbnb เนื่องจากเคยไปเช่าอยู่แล้วก็รู้ว่าโอ้โหการยอมรับของราคาเขาดีจริงๆ ดีกับตัวเจ้าของนะฮะคนจ่ายนี่จ่ายสูงมากแต่ว่าเขายอมรับกันในราคานี้อยู่สักอาทิตย์หนึ่งนี่เสียหลายแสนน่ะฉะนั้นในมุมมองหนึ่งมันก็เอามาผ่อนได้สบายๆเลยถูกต้องค่ะก็เลยกลับมาจนถึงที่ว่า buy to let ที่เป็นทางเลือกให้กับเจ้าของอาคารเนี่ยค่ะ refinance อันเนี้ยมาเพื่อมาซื้อที่ใหม่ได้ก็เหมือนกับเราหมุนเงินเอาเงินที่ได้จากที่แรกประมาณ 60-70% มาจ่ายในที่ใหม่โดยที่เรามาจ่ายเพิ่มที่ใหม่แค่อีก 30% หรือบางทีเนี่ยพอเรามีรายได้มากเนี่ยเราน่าจะได้มากกว่า 75% แล้วอะค่ะก็จะแบบ 80-90% ก็แปลว่าในที่ใหม่ของเราเนี่ยเราใช้เงินสดในการไปลงในที่ใหม่เนี่ยน้อยลงทุกครั้งที่อังกฤษก็เลยจะมีคำที่เรียกกันเสมอว่าเป็น property ladder เหมือนการไต่บันไดในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ลอนดอนอย่างนี้ค่ะที่คุณโซย่าบอกแต่แรกว่าเราจะถือเงินเข้าไปเลยไปซื้อเนี่ยเขาไม่ยอมนะต้องตรวจสอบสถานการเงินกันว่ามันนี่ลอนดรีไหมคือฟอกเงินหรือเปล่าที่มาของเงินคืออะไรจะเอามาซื้อเนี่ยแล้วถ้าเกิดไม่จ่ายเต็มร้อยธนาคารก็เข้ามาซัพพอร์ตเพราะธนาคารก็มองว่าถ้าคุณพลาดขึ้นมาเราก็ได้ดับเบิลจากราคาที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันค่ะสถานการณ์ทั้งหมดอะค่ะค่อนข้างเป็นระบบที่ชัดเจนแล้วมีอยู่มายาวนานเป็นหนึ่งในประเทศที่มีระบบแบบนี้มายาวนานมากที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าเขาสามารถดูแลตลาดภาพเศรษฐกิจภาพรวมและตลาดอสังหาริมทรัพย์ในอังกฤษได้เป็นอย่างดีเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เกิดการบับเบิ้ลขึ้นมามันมีปัญหาไปสู่ภาคส่วนอื่นๆเสมอค่ะแล้วที่เล่ามาแต่แรกเนี่ยที่บอกว่าอสังหาริมทรัพย์ในอังกฤษไม่เฟ้อเนี่ยมันเป็นเพราะว่าการจะอนุญาตที่มีการสร้างที่ใหม่เนี่ยเห็นว่าใบอนุญาตขอยากมากมันจึงไม่ได้สร้างกันง่ายนักถูกต้องมันจะไม่เหมือนเมืองที่ใครๆก็รู้คือกรุงเทพที่เออก็ขึ้นคอนโดใหม่ๆได้แล้วปัจจุบันเราต้องยอมรับว่าห้องว่างมีมากเหลือเกินมากกว่าจำนวนคนที่จะเข้าไปซื้อใหม่มันก็เลยเฟ้อขึ้นมาตอนนี้คอนโดเนี่ยชัดเจนในกรุงเทพก็เหลือค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าในแง่ของอังกฤษเนี่ยเขามีกฎหมายอะไรฮะในแง่ของการทำให้ไม่ได้สร้างใหม่ง่ายนักมันเลยทำให้ทุกอย่างมันสมดุลแบ็กกราวด์โซนะคะโซจบถาปัดลาดกระบังออกแบบสร้างตึกเลยใช่ค่ะออกแบบสร้างตึกเลยเพราะฉะนั้นก็จะคุ้นเคยกับกฎหมายผังเมืองกฎหมายอาคารบังเอิญว่าโซไปเรียนโทที่ Central St. Martins เรื่อง Design Studies อยู่ตรง King Cross ถูกต้องค่ะผมชอบโรงเรียนนี้โซอาจจะเรียนที่แคมปัสก่อนหน้านั้น แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยโซอยู่เป็นสถาปนิกในลอนดอนเป็นหนึ่งในบริษัทสถาปนิกที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษในช่วงเวลานั้นนะคะอยู่ทำงานต่ออีก3ปีแล้วโซก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องออกแบบอาคารที่มีความเกี่ยวพันกับผังเมืองและระบบกฎหมายทางอาคารของอังกฤษอย่างเข้มงวดอย่างที่บอกว่าอังกฤษเป็นประเทศแรกที่สร้างกฎหมายเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยถูกเปลี่ยนมาเป็นไม่รู้กี่ร้อยเวอร์ชันแล้วและกฎหมายก็จะรัดกุมมากๆแต่ที่สำคัญมากๆคือเวลาเราไปเที่ยวอังกฤษอะที่คุณหนุ่ยบอกตั้งแต่ต้นรายการว่าผมชอบมากเป็นเมืองที่มีเสน่ห์นั้นอะมาจากอาคารเก่าๆที่เราไม่ได้เห็นในปัจจุบันใช่ไหมคะแล้วก็อีกอันหนึ่งฮะถนนไม่มีเสาไฟฟ้า มองไปมันเลยเห็นอารยสถาปัตย์ชัดเจนถูกต้องค่ะมันไม่มีอะไรบังคือ
ไม่ได้มีแต่ตึกเก่าอย่างเดียวด้วยตึกใหม่ก็มีแต่ว่าการผสมผสานตึกเก่าและตึกใหม่ในเมืองทั้งเมืองเนี่ยมันกลมกลืนกันไซส์ของลอนดอนหรือว่า Greater London เนี่ยเขาจะเรียกว่า Greater London ก็คือมีใจกลางเมืองและรวมไปถึงชานเมืองลอนดอนด้วยเนี่ยเป็นไซส์เท่ากับกรุงเทพเราจะนึกภาพได้จริงๆผมทราบประวัติว่ากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก่อตั้งขึ้นมาโดยมีแม่น้ำเจ้าพระยาผ่ากลางเนี่ยเราดูอังกฤษมาก่อนนะฮะถูกต้องแล้วเขาก็มีแม่น้ำเทมส์แล้วก็พระราชวังของเราวัดพระแก้วเนี่ยก็คือเวสต์มินสเตอร์แอบบี้ซึ่งมีอะไรที่มีความคล้ายกันอย่างมากใน2เมืองนี้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ที่เรารับวัฒนธรรมของทางยุโรปมาก็มีทั้งอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยแหละค่ะในการวางผังเมืองเนี่ยเราก็รับมาจากทางอังกฤษด้วยเป็นส่วนมากเลยแต่เนี้ยที่ทรงมาเล่าว่าในอังกฤษเนี่ยพื้นที่มันมีไม่พอเนี่ยมันมาจากกฎหมายตัวนี้แหละค่ะเรียกว่ากฎหมายอนุรักษ์หรือว่า conservative area เป็นพื้นที่ที่ต้องอนุรักษ์ไว้ตึกบางตึกเนี่ยเราเห็นข้างหน้าตึกเนี่ยโอ้โหเก่าแก่มากเลยอ่ะบางตึกเราเดินเข้าไปข้างในโมเดิร์นจังข้างในใหม่แล้วข้างในมันจะสุกสกาวขึ้นมาใช่อันนี้ก็อาจจะเรียกว่า grade 2 listed ก็คือเป็นเกรด2ในการอนุรักษ์แปลว่าข้างนอกเก็บไว้นะข้างในเปลี่ยนได้ค่ะแต่ถ้าไป grade 1 listed หรือว่าสูงกว่านั้นเนี่ยบางทีบ้านนี้เคยถูกพักอาศัยด้วยเชคสเปียร์ในช่วงเวลาหนึ่งจะว่าไปผมเคยไปนะบ้าน อยู่สแตปฟอร์ดอัพออนเอวอนอยู่ในเมืองนั้นแต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเขามาในลอนดอนเข้ามาเธียเตอร์มาโชว์ควีนวิกตอเรียสมัยนั้นหรืออะไรก็ตามเขาอาจจะมาพักที่นั่นที่นี่เขามีเชคสเปียร์โกลบอยู่ใช่ค่ะถ้าเกิดเขามาพักตรงไหนปุ๊บเนี่ยหรือว่ามีคนมีชื่อเสียงคนไหนที่เคยมาอยู่ในตึกหลังใดหลังหนึ่งเนี่ยที่ลอนดอนเนี่ยเขาก็จะมีแบดจ์หรือมีกลมๆป้ายมาติดที่ด้านหน้าตึกว่าคุณวิลเลียมเชคสเปียร์เคยอยู่ที่นี่นะนี่ค่ะทีนี้พอเข้าไปข้างในลายบัวเตาผิงเสาถ้าเกรด1 listed เมื่อไหร่ก็คือเปลี่ยนไม่ได้ค่ะต้องเก็บไว้ทั้งหมดเพราะเชคสเปียร์ was here เคยอยู่ตรงนี้มาแล้วถูกต้องค่ะอาจจะไม่ใช่เป็นเหตุผลว่าใครอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวแต่ว่าตึกนั้นอาจจะทรงคุณค่าในหลายๆเรื่องเช่นสถาปนิกที่ออกแบบเป็นสถาปนิกที่ออกแบบอาคารที่ทรงคุณค่าไว้มากมายหรือว่าตึกนี้เคยได้รับการพระราชทานจากพระนางวิกตอเรียมาหรือใดๆก็ตามเหตุผลใดๆก็ตามที่ทรงคุณค่ามากพอภายในของอาคารก็ต้องเก็บไว้ด้วยแปลว่าถ้าเราอยากจะสร้างอาคารใหม่ใกล้บักกิงแฮมพาเลสใกล้กับคิงชาร์ลส์เป็นไปได้เหรอเราไม่สามารถจะทุบตึกตรงนั้นได้เลยถูกต้องซื้อใช่ค่ะและราคามันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะพอเป็นอย่างนี้แปลว่าอะไรแปลว่าทำให้พื้นที่ในลอนดอนเนี่ยคือของหายากเห็นด้วยจริงๆเมืองมันทุกเมืองในโลกมันจะบานออกเหมือนกรุงเทพเหมือนกันใช่ค่ะจริงๆถ้าจะยกตัวอย่างไม่ได้แย่นักราชดำเนินบ้านเราเกาะรัตนโกสินทร์ก็มีกฎหมายลักษณะนี้เราจึงสังเกตเห็นอาคารยังคงเก่าอยู่แต่ส่วนใหญ่ข้างในก็คือยังเก่าอยู่ด้วยหมายความว่าคนที่อยู่ตรงนั้นก็อาจจะไม่ได้มีการหมุนเวียนเงินสดในการที่จะทำให้ข้างในมันสวยงามหรือสุกสกาวแต่ว่าของอังกฤษเนี่ยมันเหมือนกับมันมีโซนแบ่งชัดเจนเพราะว่าตึกเก่าพวกนี้ค่ะถูกเป็นเจ้าของโดยเอกชนและถ้าเป็นตึกเก่าที่ได้รับการอนุรักษ์เนี่ยค่ะเขาจะได้งบประมาณในการมาช่วยทำนุบำรุงตึกเก่านั้นด้วยสุดยอดเลยมีเหตุผลไม่ได้ว่าสั่งอย่างเดียวมีเงินให้ทำนุบำรุงด้วยถูกต้องค่ะอยากมีกฎหมายแบบนี้ในบ้านเราจังมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากแต่อย่างน้อยเนี่ยก็มีส่วนสนับสนุนแต่ที่สำคัญเนี่ยคือกฎหมายผังเมืองของเขาเนี่ยโอ้โหแน่นหนาตราตรึงมากคือในตึกนึงเนี่ยถ้าเราจะต้องการเปลี่ยนแปลงเราขอเปลี่ยนสีของบัวที่มันถูกอนุรักษ์นี้ไว้ได้ไหมเราจะต้องทำเรื่องส่งทำการเสนอว่าทำไมเพราะอะไรซึ่งเยอะมากก็เลยทำให้การเปลี่ยนแปลงใดๆเนี่ยเป็นเรื่องยากกับในอีกอย่างนึงเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วเช่นโอเคตึกเนี้ยเราดูแล้วมันไม่ได้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากนักแล้วก็ตึกก็อาคารก็เก่ามากแล้วสามารถทุบและทิ้งได้นั้นเรามาทำเรื่องขออนุญาตก่อสร้างกันการขออนุญาตก่อสร้างตึกใหม่ในอังกฤษสามารถใช้เวลาได้ตั้งแต่12 เดือนจนถึง3 ปีหมายความว่าตั้งแต่วันแรกที่วางแผนไปขอเนี่ย3 ปีกว่าจะได้อยู่ในระหว่าง1 ปีถึง3 ปีค่ะก็ค่อนข้างเร็วกว่าที่ผมทราบผมมีข้อมูลเขาบอกว่ารอเป็น10 ปีที่เป็น10 ปีเนี่ยอาคารนั้นๆเนี่ยอาจจะมีรายละเอียดมากขึ้นเช่นจะต้องไปเคลียร์กับค
ข้างบ้านทั้งหมดให้เรียบร้อยนะว่า right of light สิทธิของแสงสว่างที่จะไปลงในข้างบ้านนั้นนะเป็นยังไงถ้าตึกขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วเปิดหน้าต่างมาฉันไม่ได้แสงอาทิตย์อย่างที่ฉันเคยได้เนี่ยก็คือต้องไปดีเฟนต์กันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยใบอนุญาตก่อสร้างจริงๆเนี่ยมันอยู่ใน 1-3 ปีแต่ว่าจะก่อสร้างได้จริงๆเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาต่อรองกับชุมชนรอบด้านเนี่ยถึงเวลาเป็น10 ปีถูกว่าฉันจะปรับปรุงแบบนี้นะอาจจะมีผลกระทบด้านแสงหาคุณนะคุณยอมหรือเปล่าใช่ค่ะอันนี้คล้ายๆบ้านเราที่มีPublic Hearing EIA ค่ะ EIA ก่อนว่าแถวนั้นว่ายังไงใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเป็นมาตรฐานแต่อย่างของบ้านเราเนี้ยก็เราก็คงไม่ได้กังวลมากในเรื่องของแสงสว่างแสงอาทิตย์หรือใดๆแต่ว่าเราไม่กังวลแม้กระทั่งกระจกนั้นมันจะมาสะท้อนแสงอาทิตย์ใส่บ้านเราเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ชอบทำอาคารกระจกกันที่อังกฤษเนี่ยจะต้องทำตัวโมเดลขึ้นมาเพื่อเช็คว่ามีแสงสะท้อนไปเข้าสู่บ้านหลังใดๆตรงชุมชนนั้นลงไปลึกถึงขนาดนั้นได้เลยค่ะก็คือไม่ได้เป็นอย่างนี้กับทุกที่แต่ว่ามีโอกาสที่จะเป็นเนื่องจากผังเมืองของบ้านเราเนี่ยทุกอย่างอาจจะต้องขอไปที่กรมโยธาแล้วก็แต่ละเขตที่อังกฤษเนี่ยแต่ละ council หรือแต่ละเขตเนี่ยมีกฎแล้วก็ข้อขอร้องที่ไม่เหมือนกันก็ต้องไปขึ้นอยู่กับแต่ละเขตที่ลงรายละเอียดยิบย่อยลงไปอีกค่ะทีเนี้ยบาร์เล่ซึ่งเป็นหนึ่งใน UK ใช่ค่ะ UK developer หรือว่าอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของอังกฤษเนี่ยเปิดมาทั้งหมดเกือบ50 ปีแล้วค่ะเขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการขออนุญาตก่อสร้างเขามีความเชี่ยวชาญในการไปคุยกับชุมชนเขามีความเชี่ยวชาญในการออกแบบเพื่อไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่นค่ะและที่สำคัญอ่ะเขาจะออกแบบเพื่อให้ชุมชนเป็นชุมชนถ้าสังเกตโครงการของบาร์เกลย์เนี่ยค่ะที่ตอนนี้มีอยู่ในทั่วลอนดอนเนี่ย30-40 โครงการเนี่ยแล้วก็ในทั้งอังกฤษทั้งหมดเนี่ยถึงเป็น100 โครงการทุกโครงการเนี่ยเขาจะไม่ใช่เป็น1 ตึก 1 คอนโดแล้วจบเขามักจะมาเป็นกลุ่มโครงการเสมอเพราะว่าการที่เขาเป็นกลุ่มโครงการปุ๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะออกแบบพื้นที่สีเขียวพื้นที่ให้ชุมชนพื้นที่ที่ต่อเนื่องกับทางรถไฟหรือว่าพื้นที่ที่คิดว่ามันน่าจะเป็นมุมมืดมุมอับที่แบบทำให้การเดินผ่านไปผ่านมาดูอันตรายเนี่ยมันดูปลอดภัยมากขึ้นแล้วเขาก็มักจะประสานงานติดต่อกับ TfL ก็คือการคมนาคมของอังกฤษเสมอว่าสถานีอยู่ตรงไหนเส้นทางเป็นยังไงหรือบางครั้งเนี่ยเขาลงทุนร่วมด้วยในการที่จะสร้างสถานีใหม่ขึ้นมาตรงในบริเวณหน้าโครงการเขาด้วยลากอันเดอร์กราวด์ไปเลยใช่ค่ะเพื่อให้ไปขึ้นตรงเขาแล้วจะได้อยู่กันง่ายขึ้นมีขนส่งมวลชนใช่ค่ะแต่หมายถึงว่าในแผนพัฒนาภาพรวมของประเทศเขามีอยู่แล้วนะคะแต่บาร์เกลย์ก็มีวิธีที่จะนำเสนอเพื่อให้เป็นประโยชน์กับชุมชนมากขึ้นแบบนี้ค่ะทำให้เราได้รู้สึกว่าโครงการต่างๆของบาร์เกลย์เนี่ยเป็นโครงการที่เน้นการสร้างชีวิตการใช้ชีวิตสร้างชีวิตให้กับarea พื้นที่นั้นๆให้มีการใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นชุมชนจริงๆอย่างนั้นนะคะแต่ว่าทั้งหมดที่คุณโซย่าเล่ามาผมเชื่อว่ามันเป็นต้นเหตุของวลีที่ชื่อว่า the essence of British living วิถีชีวิตแบบ British ที่ลงตัวคุ้นๆไหมฮะกรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัว แต่ที่ลอนดอนเนี่ยหรือว่าเป็น British เนี่ยมันมีมาตรฐานที่ค่อนข้างชัดเจนขนาดนี้เลยมันก็เลยทำให้อยู่กันแล้วมูลค่าของอสังหามันพรวดขึ้นเรื่อยๆถูกไหมฮะใช่ค่ะซึ่งอันนี้มันมาจากรากฐานของ British economy รากฐานของ British legal system ระบบกฎหมายเขาใช่ค่ะแล้วก็เป็นรากฐานของระบบทางการเงินเป็นภาพรวมทั้งหมดอะค่ะก็เลยความเป็นอังกฤษที่ละเอียดละออเนี่ยก็เลยทำให้ส่งผลในการใช้ชีวิตในทุกแบบโอ้น่าสนใจมากๆเลยวันนี้ชวนคุณโซย่ามาคุยเนี่ยแน่นอนมาเปิดมุมมองเรื่องการมีอสังหานอกประเทศไทยในมุมของคนที่มีฝันและอยากจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จเป็นจริงผมกลัวเหลือเกินฮะเดี๋ยวคุยต่อครึ่งชั่วโมงผมจะถูกป้ายยาไปด้วยนะเพราะว่าเอาจริงตอนนี้ผมค่อนข้างตะเลิดเปิดเปิงพอสมควรแต่นี้กลับมาเหตุผลในการจะมีบ้านในอังกฤษผมคิดว่าถ้านาทีนี้สำหรับผมคงไม่ได้นึกถึงแค่ตัวเองผมไปนึกถึงอนาคตของลูกด้วยนะครับในนั้นเราลูก2ทั้งคู่เนี่ยเขาก็อยู่ในวัยที่กำลังจะอาจต้องไปศึกษาต่อในอนาคตแม้ตอนนี้จะยังไม่มีแผนเนี่ยแต่ว่าอยากให้คุณโซย่าเล่าในฐานะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาเนี่ยว่า
ในมุมของเด็กๆที่เขาจะต้องไปเรียนต่อที่อังกฤษเนี่ยมันมีอะไรต้องพิจารณาบ้างครับมันมีระบบอะไรบ้างของโรงเรียนที่นั่นจะได้พิจารณาอสังหาถูกเรื่องแรกเลยเพราะว่าโซติดตามคุณหนุ่ยอยู่เสมอน้องก็คุณหนุ่ยดูเหมือนจะมีกิจกรรมกับน้องอยู่เสมอคุณหนุ่ยก็จะที่ตอนนี้เขาไม่ค่อยอยากมีกิจกรรมกับผมเท่าไหร่นะเขา14แล้วฮะเริ่มเป็นสาวแต่คนเล็กนี่เราบอนดิ้งกันดีขึ้นเพราะว่าคนโตเขาเริ่มโตแต่ก็เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่คิดว่าพ่อแม่ยุคใหม่ก็พยายามอย่างมากในการที่จะให้ลูกเติบโตมีคุณภาพโซคิดว่าความพยายามเนี้ยไม่สูญหายไปแน่นอนแล้วก็ความพยายามเนี้ยมันจะทำให้คุณหนุ่ยรู้จักลูกมากขึ้นเรารู้ว่าลูกเนี่ยชอบแนวไหนแล้วในการที่โซเห็นคุณหนุ่ยคุยกับลูกอยู่เสมอแหละว่าลูกชอบแนวไหนจะไปแนวไหนเนี่ยมันจะทำให้วงในการเลือกระบบการศึกษาหรือว่าสถานที่การศึกษามันแคบลงจริงเรื่องของการศึกษาในอังกฤษเนี่ยแทบไม่ต้องโฆษณาอะไรเลยสถาบันที่เก่าแก่ที่สุดในโลกและมีชื่อเสียงที่สุดในโลกก็อยู่ในอังกฤษใช่ไหมคะจริงๆแล้วอ่ะแทบไม่ต้องพูดเรื่องสถาบันมาก่อนก็ได้ภาษาอังกฤษเนี่ยมาจากประเทศอังกฤษแน่นอนเป็นแต่ว่าที่เราพูดอังกฤษทุกวันนี้ต้องขอบคุณอเมริกาด้วยนะเพราะว่าไปชนะสงครามโลกทั้ง2คาบสมุทรเนี่ยใช่ถูกต้องค่ะแปซิฟิกก็ชนะญี่ปุ่นแอตแลนติกก็ไปชนะเยอรมันมันเลยทำให้ความเป็นประเทศที่อาจจะเรียกได้ว่าแองโกลอเมริกาใช่ไหมอังกฤษอเมริกันเนี่ยใช่ค่ะใช้ภาษาอังกฤษกันทั่วโลกเลยเป็นมหาอำนาจซึ่งถึงแม้จะเริ่มต้นจากประเทศอังกฤษแล้วก็มีอเมริกันมาช่วยในการแผ่ออกไปเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่ายังไงภาษาอังกฤษก็ยังเป็นภาษาที่พูดมากที่สุดในโลกอยู่นะคะกลับมาว่าสถาบันแล้วก็สถาบันมีชื่อเสียงแล้วก็เก่าแก่เป็น100 ปีเนี่ยก็เป็นสถาบันที่ดีอันดับต้นๆของโลกแล้วก็ระบบการศึกษาของอังกฤษเนี่ยพูดจริงๆคนไทยคนเอเชียค่อนข้างคุ้นเคยถูกต้องเป็นระบบการศึกษาที่เข้าใจง่ายค่ะแล้วก็เน้นทั้ง2ส่วนทั้งเป็นวิชาการแล้วก็ส่วนทางกิจกรรมทีนี้ถ้ามาดูว่าแล้วควรจะเลือกแบบไหนพ่อแม่ควรจะช่วยแบบไหนอันดับแรกเนี่ยพอจะรู้ direction แล้วสมมติว่าลูกมองที่จะไปเป็นวิศวกรหรือว่าไปทางวิทยาศาสตร์ก็คือสายสเต็มอะไว้ง่ายค่ะใช่ไหมเราก็จะมีโรงเรียนในอังกฤษบางประเภทที่เน้นไปทางสเต็มไปเลย Science Technology Engineering แล้วก็ Mathematics ใช่ค่ะแล้วมี A ด้วยไหม Art มีค่ะก็เดี๋ยวนี้เขาจะต้องเริ่มเอาอาร์ตไปใส่กับ STEM ด้วยเป็น STEMMA ถูกต้องค่ะวิชาการแค่ hard skill แบบนี้ไม่พอต้องมี soft side ด้วยค่ะแล้วเขาก็จะมีโรงเรียนที่เป็นชื่อดังในเรื่องอาร์ตที่เป็นระดับโลกที่ผลิตคนมีชื่อเสียงระดับโลกมากมายไม่ว่าจะเป็นแอมมี่ไวท์เฮาส์หรืออเดลก็คือเป็นโรงเรียนเฉพาะทางที่ผลิตศิลปินเลยอย่างนี้ก็มีจริงๆไม่ได้มีแค่2คนนะเอาเป็นว่าศิลปินดังๆทั้งโลกเนี่ยจบดีหมดนะใช่ค่ะนับมาตั้งแต่ The Beatles มาจนถึงทุกวันนี้เลยผมเป็นคนชอบอ่านเครดิตผมหลงไหลละครเวทีนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมผมหลงรักลอนดอนเหลือเกินเพราะว่าไปทีไรผมจะเก็บตุนสัก 4-5 เรื่องก่อนกลับก็คือดูมันทุกคืนน่ะแต่จะไม่ดูคืนแรกนะฮะเพราะเดี๋ยวหลับแพง เพราะว่ามันยังปรับเวลาอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวหลับแพงแต่ว่าในมุมของการอ่านเครดิตก็ทำให้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยที่เขามายืนบนสเตจบนนี้ได้แล้วเขาก็แสดงได้อย่างน่าทึ่งเนี่ยจบจากเทเตอร์ดีไซน์ดรามาติกสคูลหรืออะไรก็ตามที่มันมีชื่อเสียงในการส่งเสริมทำให้เกิดมุมมองในการทำระดับโลกได้ใช่ค่ะแล้วส่วนมากอะเครดิตที่คุณหนุ่ยเห็นอะอาจจะเห็นตรงเป็นระดับวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยแล้วแต่จริงๆแล้วว่าถ้าเราศึกษากันจริงๆจะมีโรงเรียนก่อนที่จะไปถึงระดับวิทยาลัยระดับมหาวิทยาลัยอย่างน้องคนโต14แล้วก็น่าจะประมาณyear 9ใช่ไหมคะอีก2ปีน่าจะเริ่มมีการสอบ A-level แล้ว A-level แล้วก็จะไป IGCSE แล้วก็จะไป GCSE ซึ่งเป็นส่วนที่เรียกว่า secondary หรือ sixth form ในช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญที่น้องจะได้ค้นพบตัวเองจริงๆว่าชอบอะไรเนี่ยใช่และถ้าสมมุติว่าน้องยังไม่ค้นพบตัวเองก็จะมีอีกระบบหนึ่งที่เรียกว่าเป็นระบบ Foundation อย่างที่มหาลัยที่โซไปเรียน Central Saint Martins จะมี Foundation ให้ก่อน1 ปีหมายความว่าสอนพื้นฐานก่อนใช่ค่ะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราสนใจในทางอาร์ตเพราะว่า Central Saint Martin ก็จะดังในเรื่องอาร์ตนะคะถ้าเราสนใจในเรื่องศิลปะแต่เรายังไม่รู้ว่าเราชอบอะไรเขาจะให้เราไปลง Foundation แล้วก็เรียนรู้ในช่วงปีนั้นคือได้ทำทุกอย่างในทุกแขนงไปจนถึงดนตรีไปจนถึงศิลปะไปจนถึงออกแบบดีไซน์แฟชั่นแล้วก็ค่อยๆเลือกเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการของน้องเนี่ยมาเป็นหลักทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็มาดูว่าแล้วคุณพ่อคุณแม่
ซัพพอร์ตได้ไหมเห็นด้วยไหมถ้าเห็นด้วยปุ๊บเราก็มาเลือกโรงเรียนพอมาเลือกโรงเรียนเนี่ยก็จะต้องเลือกในระดับชั้นว่าแล้วน้องสบายใจที่จะไปในระดับชั้นไหนน้องหลายๆคนผู้ปกครองอยากส่งไปเป็น boarding school เลยน้องหลายๆคนบอกว่าโอเคยังไม่พร้อมที่จะเป็น boarding school คือโรงเรียนประจำนะฮะโรงเรียนประจำขอไปอยู่ในโรงเรียนประจำแต่เป็นไปกลับก่อนได้ไหมบางโรงเรียนประจำก็จะมีทางเลือกนี้ให้โอ้ดีจังเลยในปีที่1ปีที่2ขอแบบไปกลับแต่ปีที่3ตัดสินใจไปอยู่โรงเรียนประจำอย่างนี้ก็ได้ไปกลับนี้ก็แปลว่าพ่อแม่ก็ต้องไปรับค่ะโซคิดว่าเราโชคดีเกิดมาในยุคที่มีเทคโนโลยีแล้วก็ใครสามารถทำงานที่ไหนจากในโลกก็ได้ใช่ไหมคะนักธุรกิจคุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งผู้ที่ทำงานประจำที่มีทางเลือกที่เป็น work from home หรือ work from anywhere เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยตัดสินใจส่งลูกไปเรียนที่อังกฤษแบบไปกลับหรือว่าที่เรียกว่า day school แล้วก็ตัวเองไปอยู่ด้วยเลยค่ะแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยคือน้องจะเป็นคนในช่วง30ปีที่ผ่านมาหลายๆท่านส่งลูกไปก็จะเป็นโรงเรียนประจำอย่างเดียวและลูกก็จะบินกลับมาในช่วงปิดเทอมแต่ในยุค10ปีที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าที่โซเห็นมากขึ้นแล้วทุกท่านเนี่ยเป็นนักธุรกิจชั้นนำเป็นผู้บริหารระดับสูงให้กับองค์กรใหญ่ๆทุกท่านเนี่ยเอาตัวเองไปเยี่ยมลูกเสมอบางทีเนี่ยมีแค่อีสเตอร์เบรกหรือเป็นช่วงปิดแบบสั้นๆแค่2อาทิตย์10วันก็บินไปอยู่กับลูกอย่างเงี้ยค่ะก็คือในการจัดบริหารจัดการแบบทั้งหมดโดยรอบให้กับครอบครัวเนี่ยก็คือลูกไปอยู่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็แฮปปี้ที่จะไปอยู่หรือไปช่วยได้ในช่วงเวลาบางช่วงเนี่ยเป็นเทรนด์ที่เราเห็นชัดขึ้นผมเรียกว่าเป็นสเตย์เคชั่นของพ่อแม่ก็ได้นะเพราะว่ายุคหนึ่งตอนโควิดเองเราก็ยังต้องทำงานแล้วก็ไปหาที่น่าเที่ยวที่น่าอยู่แล้วก็อยู่ยาวๆก็คือไปหาอสังหาแบบนี้แหละในลอนดอนแบบนี้แล้วลูกค้าของโซหลายท่านนะคะก็บอกว่ามันดีจังเลยได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศโอเคอาจจะซื้อคอนโด1ห้อง2ห้องอาจจะไม่ได้มีพื้นที่เยอะแต่โครงการที่ไปซื้อมีส่วนกลางที่จองห้องประชุมนั่งทำงานได้หรือบางครั้งก็มีนักธุรกิจจากประเทศอื่นบินมาลอนดอนมาเจอกันแล้วก็จองห้องประชุมนัดคุยงานกันได้คือคุณพ่อคุณแม่สมัยเนี้ยสามารถปรับตัวปรับเวลากันได้ค่อนข้างสูงแล้วก็สนับสนุนลูกเต็มที่ค่ะเรื่องประชุมกับประเทศอื่นเนี่ยอังกฤษยังไงก็วินนะฮะเพราะว่า Greenwich ศูนย์กลางเวลาโลกถูกต้องค่ะใช่ไหมฮะ 0.00 นเนี่ยมันเริ่มต้นที่อังกฤษ Greenwich ก็คือขอบของลอนดอนซึ่งเขาก็เป็นคนปักหมุดเลยว่าเวลาเริ่มที่เขาฉะนั้นจะประชุมกับไทยบวก7ก็คุยได้จะประชุมกับอเมริกาเราก็แค่-6หรือ-8เราก็สามารถไปคุยกับซีกโลกตะวันตกมากกว่าได้อีกและตรงนี้เนี่ยแหละค่ะก็คือจุดสำคัญว่าทำไมเขาถึงเป็นศูนย์กลางของการเงินของโลกเพราะว่าโดยภูมิภาคแล้วโดยตำแหน่งที่เขาอยู่แล้วเนี่ยเขาสามารถคุยกับทั้งโลกได้ในช่วงเวลาที่เขาเปิดอันนี้มันเป็นข้อได้เปรียบของประเทศอังกฤษก็เลยทำให้ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยตลาดทางการเงินของอังกฤษเนี่ยมันก็จะไม่ซบเซาหายไปไหนทีนี้กลับมาอย่างที่ Greenwich เนี่ยมีลูกค้าโซไปซื้อเป็นทาวน์โฮมมีอยู่แค่ไม่กี่หลังเองค่ะในโครงการเนี่ยก็จะมีคอนโดด้วยมีบ้านเป็นหลังด้วยแล้วก็มีทาวน์โฮมตอนนั้นมีบ้านได้เพราะมันชานเมืองแล้วใช่ค่ะซึ่งอย่างที่บอกบ้านถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเลยเนี่ยหายากจริงๆในอังกฤษแต่ว่าในโครงการอย่างในของ Greenwich เนี่ยมีโครงการของ Barclays เป็นโครงการขนาดใหญ่ชื่อ Kidbrooke Village ค่ะในโครงการนี้มีสถานีรถไฟอยู่ในโครงการเลยค่ะสุดยอดเลยงั้นก็ไปไหนก็ได้ถูกต้องค่ะไม่ได้ไปมองว่ามันไกลเพราะยังไงก็ลิงก์ด้วย Underground อยู่ดีใช่ค่ะแล้วในโครงการนี้จะอยู่ใกล้กับมหาลัยที่คนไทยชอบไปเรียนชื่อ Greenwich University ซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก GMT คือ 0.00 นาฬิกา Maritime นี้เลยค่ะสุดยอดเลยโซก็เลยกำลังจะบอกว่าจริงๆในลอนดอนมันมีประวัติศาสตร์อยู่ทุกที่มีเรื่องราวอยู่ทุกที่แล้วก็ไม่ว่าตรงไหนเนี่ยก็มีโอกาสในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อยู่ในทุกที่นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีประวัติศาสตร์คอยแบ็กอัพให้กับอสังหาริมทรัพย์ในบริเวณนั้นๆด้วยเอาง่ายๆมีสตอรี่ถูกต้องมีสตอรี่ในการทำให้ขายได้แพงขึ้นใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับในเมืองไทยเราอาจจะมีไม่กี่จุดที่มีสตอรี่แบบนี้แต่เรามีบ้างเหมือนกันแต่เราต้องยอมรับว่าจำนวนจุดต้องน้อยกว่าแต่ว่าอย่างในลอนดอนอย่างเงี้ย Greenwich 0.00 ก็มีอยู่ตรงนั้นมหาลัยก็มีอยู่ตรงนั้นใช่
ก็เป็นมุมมองที่ดี แล้วก็การลิงก์กันของทูบหรือ London Underground นี่มันไปถึงทุกที่จริงๆมันก็ไม่ได้นานมากถ้าจะเข้าสู่ตัวเมืองในช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีสายใหม่ชื่อ Elizabeth Line เป็นสายสีม่วงทำฉลอง Elizabeth Jubilee ใช่ค่ะซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าคุณหนุ่ยไปในช่วงก่อน3ปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็น Underground ที่เป็น Circle Line Central Line ซึ่งเป็นสายที่มีมาเกิน100 ปีแล้วเก่ามากฮะบอกเลยใช่ค่ะเวลานั่งเนี่ยก็เป็น Underground จริงๆคือใต้ดินจริงๆก็จะไม่มีแอร์ไม่มีเครื่องปรับอากาศแล้วก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แต่ว่า Elizabeth Line เนี่ยเป็น cross rail project ก็คือวิ่งจากฝั่งตะวันตกไปฝั่งตะวันออกแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศแล้วก็สามารถใช้สัญญาณโทรศัพท์ได้ทีเนี้ยถามว่ามันดียังไงนอกจากความใหม่พวกนี้แล้วมันต้องใหม่4 ปีนี้แล้วมันต้องร่นระยะในการเดินทางอย่างแบบมหาศาลมากเพราะว่าแต่ก่อนถ้าสมมติว่าเราบินจากกรุงเทพไปแล้วก็มักจะต้องไปลงที่ฮีทโรใช่ลอนดอนลงจากฮีทโรเนี่ยแล้วถ้าเกิดบ้านเราอยู่ฝั่งตะวันตกเราอาจจะนั่งรถเข้ามาประมาณ45 นาทีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บ้านเราอยู่ฝั่งตะวันออกเราสามารถใช้เวลาได้ถึง2 ชั่วโมงกว่าจะไปถึงถือว่าไกลมากๆแต่ถ้าเราขึ้น Elizabeth Line ตอนนี้59 นาทีเป๊ะเลยใช่ค่ะสุดยอดเลยจากฮีทโรมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองที่ขยายออกไปเนี่ยมีสาย Elizabeth Line มารองรับและสายอื่นๆที่เป็นสายดั้งเดิมที่มีมา100 ปีเนี่ยก็ขยายเพิ่มขึ้นด้วยคุณผู้ชมไม่ต้องจินตนาการมากฮะดูผังนี่เลยดีกว่าว่า Underground อังกฤษหน้าตาเป็นแบบนี้โอ้โหเห็นแล้วละลานตามาก ไปช่วงแรกๆก็ต้องไปนั่งศึกษาเลยโอ้โหสายไหนเป็นสายไหนแต่ว่าพอใช้เป็นปุ๊บสะดวกมากๆคือเมื่อก่อนเนี่ย Underground เนี่ยเราก็จะเข้าใจดีว่าไปที่นู่นก็จะต้องไปซื้อบัตรมันจะ Oyster บัตรหอยฟังดูบัตรหอยเดี๋ยวนี้เอาบัตร Visa Master แท็บเอาก็ได้แล้วก็ผ่านเข้าไปในระบบเลยไม่ได้ยากเย็นเหมือนสมัยก่อนแถมไปขึ้นรถเมล์ไปขึ้นเรือในสัญลักษณ์เดียวกันเนี่ยในโลโก้แบบบริษัทเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะไปได้ทุกที่โซชอบคือเรือเนี่ยแหละค่ะตอนนี้เรียกว่า Uber Boat แต่ก่อนก็คือใช้บัตร Oyster เนี่ยแหละค่ะไปแตะได้เหมือนกันตอนนี้ก็ใช้บัตรเครดิตได้เลยแล้วก็เรือเนี่ยสามารถพาเราจากฝั่งแม่น้ำหนึ่งมาอีกฝั่งแม่น้ำหนึ่งได้โดยบรรยากาศดีมากค่ะตอนเช้าๆคนก็นั่งเรือไปทำงานเหมือนกันเอาละวันนี้เราคุยกันมาพอสมควรเกี่ยวกับศักยภาพของลอนดอนนะครับเมืองสำคัญของโลกนะศูนย์กลางของอังกฤษเนี่ยแต่ว่าถ้าวันนี้จะสรุปท้ายเพื่อให้ได้ความชัดเจนในการตัดสินใจซื้อหรือเช่าดีกว่ากันฮะอันนี้ถามนี่ต้องบอกกันว่าผู้กำลังสัมภาษณ์อยู่เนี่ยอาจจะมีไบแอสนะเพราะว่าเขาขายแต่ถ้าเอาวิเคราะห์แบบเป็นกลางเลยซื้อหรือเช่ามันจะเวิร์กกว่าเพราะเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ถ้าไม่ใช่ Gen X แบบผม Gen C อย่างเงี้ยหรือแม้แต่ Gen Y ตอนปลายเขาไม่ซื้อแล้วนะฮะเขาบอกเช่าเอาชีวิตจะได้ไม่มีพันธะจริงเข้าใจเลยค่ะแต่ว่า bias ของโซเนี่ยอาจจะลดน้อยลงถ้าเกิดว่าคุณหนุ่ยได้ฟังว่าประวัติของ Benham & Reeve เนี่ยเราเปิดมาในลอนดอนมา65 ปีแล้วค่ะแล้วก็รายได้หลักๆที่เราเริ่มต้นเนี่ยมาจากตลาดเช่าเราดูแลบริหารการปล่อยเช่าเนี่ยมีมากกว่า 3,500 ยูนิตในทั่วลอนดอนแล้วเราก็มีออฟฟิศทั่วในลอนดอนเนี่ย21 สาขาแล้วก็มีออฟฟิศทั่วโลกเนี่ย14 สาขารวมถึงไทยด้วยค่ะใกล้ๆเราก็มีสิงคโปร์ฮ่องกงซึ่งเปิดมากว่า30 ปีแล้วค่ะในไทยนี่อยู่ที่เซนต์รีจิสใช่ไหมฮะในไทยเนี่ยเราทำงานร่วมกับ Barclays Group ซึ่งอยู่ประจำที่เซนต์รีจิสค่ะส่วน Benham & Reeve เนี่ยเราเป็นPremier Agent เราเป็น Property Agent ให้กับ Barclays Group ออฟฟิศเราเนี่ยจะอยู่ที่อาคาร T1 ทองหล่อค่ะตึกตั้งงานของคุณตันภาสกรนาทีเนี่ยนะฮะใช่ค่ะเอาเป็นว่าก็เป็นมุมมองที่เข้าถึงง่ายใช่ค่ะโซก็เลยกำลังจะบอกว่าโซรู้สึกว่า Benham & Reeve สามารถพูดในแบบที่กลางๆแบบไม่มี bias ได้เนื่องจากเราก็เฟเวอร์ตลาดเช่าเหมือนกันแต่แน่นอนเราก็มีแผนกที่เป็นแผนกการขายที่เรามีทั้ง2แผนกเนี่ยเพราะจริงๆแล้วเนี่ย Benham & Reeve เรามีบริการทั้งหมดเป็น360องศาเลยคือเริ่มต้นนั่งคุยกับคุณหนุ่ยก่อนคุณหนุ่ยชอบแบบไหนคะมีบัดเจ็ตประมาณเท่าไหร่คะถ้าอยากกู้ลองดูการกู้ไหมคะเราแนะน
strategic partner หรือว่าหุ้นส่วนที่มาช่วยในเรื่องธุรกิจพวกนี้ได้นะคะต้องการทนายไหมคะเราก็แนะนำทนายให้ได้นะคะหรือว่าพอตัดสินใจได้แล้วว่าจะชอบโครงการแบบไหนทำเลประมาณไหนกี่ห้องนอนใดๆเราก็จะนำมาให้เลือกหลังจากเลือกได้แล้วคุณหนุ่ยบอกไม่มีเวลาซื้อและไม่มีเวลาไปตรวจรับห้องแล้วผมไม่มีความรู้ด้วยผมไม่ได้เป็นวิศวกรเบนนัมแอนด์รีฟก็รับไปตรวจรับห้องให้ด้วยและคุณหนุ่ยจะปล่อยเช่าไหมคะหรือจะอยู่เองผมอยากปล่อยเช่านั้นปล่อยเช่าแบบมีเฟอร์นิเจอร์น่าจะดีกว่านะคะเบนนัมแอนด์รีฟก็มี sister company หรือว่าบริษัทในเครือที่ทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยแบบบิวอินหรือแบบอีเกียฮะมีทั้ง2แบบเลยค่ะมีทั้งเป็น interior design คือออกแบบภายในแล้วก็มีทั้งเป็นซื้อแบบชิ้นมาวางเลยคือเราเป็นเจ้าของโรงงานเฟอร์นิเจอร์เองด้วยสุดยอดเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณหนุ่ยจะปล่อยเช่าเราไปหาผู้เช่าให้ด้วยในระหว่างนั้นคุณหนุ่ยบอกว่านั้นบริหารจัดการให้ผมหน่อยได้ไหมยินดีเลยเพราะว่าคุณหนุ่ยคงไม่อยากลุกขึ้นมารับโทรศัพท์ตี 2แน่นอนเวลาเครื่องซักผ้าเสียถูกไหมคะเป็นคอนเซียสให้เบนนัมแอนด์รีฟก็เป็นคนดูแลตรงนี้ทั้งหมดหลังจากนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าอยากจะขายต่อเราก็ดูแลให้ถ้าจะซื้อลูกค้าคนไทยหลายๆท่านซื้อแล้วไม่ได้ปล่อยเช่าแต่ว่าไปปีละครั้ง2 ครั้งไปถึงเปิดห้องมาราขึ้นเต็มห้องเรียบร้อยแล้วเป็นไปได้เนื่องจากน้ำจากห้องข้างบนหยดลงมาและไม่มีใครรู้เบนนัมแอนด์รีฟก็มี vacant management ไปดูแลให้ในระหว่างที่ไม่อยู่ด้วยดีมากเลยเพราะว่าปัญหาราขึ้นอาจจะนานๆเกิดทีแต่ส่วนใหญ่หลอดไฟขาดเปิดไปปุ๊บใช้ไม่ได้เครื่องนั้นเสียเครื่องนี้เสียฮีเตอร์ไม่ทำงานฉะนั้นก็จะมีคนคอย maintenance ดูแลนี่คือหน้าที่ของ Benham and Reef ใช่ค่ะณเวลานี้ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ทำครบวงจรเหลือเรื่องเดียวคือยังไม่ได้เป็นแบงก์ปล่อยกู้ให้ ตรงธุรกิจนี้ก็น่าสนใจค่ะเรากำลังมองอยู่ น่าสนใจมากแต่ว่าที่จะย้อนกลับมาว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดเช่าแล้วก็ตลาดขายเนี่ยเราเนี่ยค่อนข้างคุ้นเคยแล้วเราก็มองว่าเราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆเนื่องจากเราอยู่ในตลาดมา65 ปีแล้ว Managing Director ของเราเนี่ยดูแลBenham and Reef เนี่ยมาเกิน30 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย Managing Director แล้วก็ Director อีกหลายๆท่านเนี่ยอยู่ในแวดวงของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในลอนดอนทั้งตลาดเช่าและตลาดขายมาถึง30 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความรู้ที่จับต้องได้อยู่ภายในองค์กรที่เราคอยถามได้เลยว่าเป็นยังไงตลาดเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่ต้องแน่นอนเราฟังข้อมูลจากที่อื่นๆมาเป็นอ้างอิงแต่ว่าเรามีดีเรคเตอร์ที่มีประสบการณ์จริงที่สามารถให้ความรู้ได้เลยในส่วนของตลาดซื้อขายเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับตลาดเช่าเสมอแน่นอนและถ้าคนที่มานำเสนอโครงการให้กับคุณหนุ่ยเนี่ยไม่มีความรู้ทางด้านตลาดเช่าเนี่ยจะไม่สามารถแนะนำคุณหนุ่ยไปได้ว่าสักกี่ปี property ในทำเลเนี้ยมันจะขึ้นสักเท่าไหร่เพราะทุกอย่างเนี่ยมันมาจากราคาค่าเช่าที่มันเกิดขึ้นในทำเลนั้นๆซึ่งอันนี้มันรู้ก่อนไหมฮะหรือว่ามันเป็นเรื่องต้องคาดเดามันสามารถรู้ก่อนได้เนื่องจากแน่นอนเราไม่มีคริสตัลบอลที่เราจะทำนายพยากรณ์ในอนาคตได้แต่ว่าเราศึกษาจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา30 ปีแล้วเราก็มองเห็นว่าลักษณะการเติบโตของตลาดเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็มามองว่าทำไมตลาดซื้อเราต้องอิงกับตลาดเช่าด้วยเพราะว่าตลาดเช่าเนี่ยคือตลาดที่ให้มูลค่าแล้วก็ให้รายได้ให้กับเจ้าของในทุกๆปีตลาดเช่าเนี่ยจะขึ้นปีละเท่าไหร่เนี่ยทำให้มีผลต่อvalue หรือว่ามูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นๆเสมอถูกต้องเลยตอนช่วงต้นเนี่ยคุณโซย่าพูดเรื่องการถือยาวบอกอสังหาคือการพูดถึง5 ปี 10 ปีขึ้นไปถึงจะทำรายได้เป็นดับเบิลแบบที่เราหวังแต่ว่าระหว่างทางไม่ได้แปลว่าถือโดยการจ่ายผ่อนอย่างเดียวมันมีรายรับจากการเช่าเข้ามาด้วยถูกต้องค่ะซึ่งอันนี้มันแปะพอดีกันเลยไหมฮะหรือมันยังต้องมีการผ่อนแพงกว่าเงินรายได้จากเช่าในอังกฤษแทบจะไม่มีที่เราจะต้องไปจ่ายมากกว่าที่เราจะต้องผ่อนเลยค่ะแล้วฮะแล้วคนเช่าเขาเช่าทำไมทำไมเขาไม่ซื้อไปเลยในเมื่อรายได้ที่เขาจ่ายให้เรามามันเอาไปผ่อนได้เลยเพราะว่าตลาดในลอนดอนเนี่ยค่ะอย่างนักเรียนจากต่างชาติเนี่ยปีหนึ่งมีเข้าไป 750,000 คนต่อปี 150,000 คนมาอยู่ในลอนดอนแล้วค่ะในพื้นที่ที่มีจำกัด
มีการออกแบบผังเมืองที่สร้างตึกใหม่ยากเย็นห้องไม่พอค่ะแล้วก็จากการคำนวณเนี่ยที่พักอาศัยที่จะให้พอกับจำนวนคนที่ย้ายเข้ามาในเมืองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะไม่พอไปอีกใน10 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นมันกลับมาเรื่องหลักการง่ายๆเลยก็คือดีมานด์กับซัพพลายมันไม่พอดีกันดีมานด์มันสูงกว่าซัพพลายมากถูกต้องค่ะก็เลยจ่ายแพงแล้วเอาจริงๆที่เขายอมจ่ายแพงเพราะว่าหน้าของคนจ่ายก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ใช่คนเดิมถูกไหมฮะอาจจะไม่ใช่คนเดิมค่ะแต่ผู้เช่าหลายๆท่านบางครั้งก็ต้องกัดฟันแล้วก็จ่ายเพิ่มเพราะว่าก็ไม่อยากจะย้ายไปที่อื่นแล้วเพราะว่าการที่จะไปเลือกหาที่อื่นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันอันนี้มันเป็นเหตุผลของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนยอมจ่ายเช่าไปเรื่อยๆเพราะว่าก็ชอบตรงนี้แล้วอะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออาจจะมีงานอยู่ใกล้และมันมีรายได้มากกว่าเขาก็ยอมจ่ายค่าเช่าไปแม้จะแพงเมื่อกี้เราพูดถึง international student คือนักเรียนจากต่างประเทศที่ไปอยู่ในลอนดอนประมาณ 150,000 ใช่ไหมคะแต่ว่าคนที่ทำงานที่เป็น professional แบบ international professional คือคนทำงานมืออาชีพจากทุกประเทศทั่วโลกมีจำนวนไม่น้อยไปกว่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนของคนในการหาที่พักเนี่ยมีมากเป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วเรารู้ headquarter ของ Google ก็อยู่ในลอนดอน Headquarter ของ Facebook ก็อยู่ในลอนดอนตรง King Cross หรือว่าแม้กระทั่งบริษัทใหญ่ๆอื่นๆ L'Oreal หรือว่า Bank Deutsche Bank ทุกอย่างก็อยู่ในลอนดอนหมดเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อมีเศรษฐกิจดำเนินไปได้ก็ต้องมีคนมาทำงานมี Oxford Study บอกว่าภายในปี 2030 เนี่ยค่ะจะมีจำนวนการว่าจ้างงานเพิ่มขึ้นเนี่ยอีกอย่างน้อย 80,000 ตำแหน่งในลอนดอนใช่ค่ะแม้ว่าจะมี AI ใช่ที่เรากำลังตื่นเต้นกันว่าจะแย่งตำแหน่งงานมนุษย์อันนี้ออกฟอร์ดก็อาจจะต้องกลับมารีวิวดูว่า AI ทำอะไรช่วยเหลืออะไรยังไงหรือว่าจะมาเอางานของมนุษย์หรือเปล่ามนุษย์ไปแค่ไหนนะคะแต่ว่าสิ่งที่กำลังจะบอกคือ1คือบ้านพักที่พักมันมีไม่พออยู่แล้วตั้งต้น2คือคนก็ยังเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ3ก็คือถ้างั้นทำไมคนถึงจะไปซื้อได้อย่างเดียวคนก็เลยต้องมาเช่าด้วยค่ะแล้วคนเข้ามาเยอะๆเขาจะมาซื้อเลยก็ได้ใช่คนที่มาซื้อเลยก็มาซื้อได้แต่ราคาบ้านก็เพิ่มขึ้นทุกปีในคนที่จะมาอยู่แค่ยังไม่แน่ใจจะมาอยู่แค่ปี2ปีก็อาจจะยังไม่ได้อยากซื้อหรือจะเป็นคนที่ไม่ได้มีเงินก้อนจะมาจ่าย 35-40% ก่อนหน้าก่อนที่แบงก์จะมาปล่อยกู้ให้เขาก็จ่ายล่วงหน้าสัก3เดือนอันนี้ก็ทำให้เขาอยู่ได้แล้วโดยที่ไม่ต้องใช้เงินก้อนก็จะมีกลุ่มแบบนี้ที่เอาเป็นว่ายิ่งเมืองใหญ่แค่ไหนก็เปิดโอกาสให้มีลูกค้ามากมายหลายความคิดที่บางคนอาจจะบอกว่านี่เช่าแพงกว่าพรนึงนะแต่ชอบอะอยู่ตรงนี้เขาก็อยากจะจ่ายไปถูกต้องค่ะเพราะบางทีอะเขาอยากอยู่ในทำเลเนี้ยแต่มันหาซื้อไม่ได้แล้วก็ต้องยอมเช่างั้นเรามาเข้าประเด็นนี้ดีกว่าตอนนี้ในประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องอสังหากำลังชะลอตัวเพราะว่าดีมานด์มันน้อยกว่าซัพพลายมันเยอะจริงๆและสร้างแต่ละที่นี่สวยๆทั้งนั้นแต่ว่าเราก็มีข้อจำกัดในเรื่องกฎหมายด้วยว่าเราให้ต่างชาติเนี่ยถือครองได้เฉพาะคอนโดมิเนียมแต่เราขายบ้านหรือแผ่นดินเขาไม่ได้ในมุมมองหนึ่งถ้านักอสังหาไทยหรือนักลงทุนจะเป็นคนทั่วไปที่อยากจะมีบ้านในอังกฤษเพื่อปล่อยเช่าจะปล่อยด้วยรูปแบบเช่าแบบที่ Benham and Reeve จะจัดการให้หรือจะเป็น Airbnb หรือก็แล้วแต่เนี่ยการมาหา Benham and Reeve จะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นยังไงเราช่วยครบจบทุกอย่างเลยค่ะและที่สำคัญเนี่ยเรามีออฟฟิศอยู่ในเมืองไทยเรามีโซนแล้วมีทีมงานที่เราประสานงานเป็นภาษาไทยในเวลาประเทศไทยเราไม่ต้องรอว่าฉันมีคำถามแบบนี้ฉันรอลอนดอนเปิดตอน4 โมงก่อนแล้วฉันค่อยโทรไปถามหรือฉันส่งอีเมลไปกว่าจะตอบกลับมาก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วBenham and Reeve สามารถช่วยในเรื่องนี้ได้ทั้งหมดครบวงจรเลยค่ะและอีกอย่างเนี่ยเราเนี่ยทำงานใกล้ชิดกับ The Barclay Group ซึ่งเป็น developer เจ้าใหญ่ของอังกฤษเราเนี่ยสามารถคุยกับ The Barclay Group ได้เลยตลอดเวลาไม่ว่าหลังจากที่ซื้อจาก Barclay Group มาแล้วเรามาบริหารจัดการปล่อยเช่าให้ด้วยความที่เรามีออฟฟิศของเราอยู่ในโครงการของ The Barclay Group หลายๆโครงการเราก็จะรู้จักโครงการนั้นดีกว่าเราบริหารจัดการการปล่อยเช่าเช่นคุณหนุ่ยซื้อ1ห้องนอนใน The Barclay Group ไปแล้วมีปัญหาแล้วปัญหานั้นจะต้องติดต่อประสานงานกับ The Barclay Group เราซึ่งมีความสัมพันธ์กับ The Barclay Group อยู่แล้วทั้งช่วยขายแล้วก็ปล่อยเช่าให้เราสามารถประสานงานได้อย่างรวดเร็วแปลว่าปัญหาที่มันคาใจของคุณหนุ่ย
มันถูกแก้ได้เร็วขึ้น แล้วคุณหนุ่ยก็จะได้เอาพลังงานของคุณหนุ่ยไปโฟกัสในเรื่องอื่น จริงๆลูกค้าคนไทยของทีม Benjamin Reef Thailand หลายๆท่านเนี่ยอยากลงทุนเพิ่มใน property หลายๆครั้งก่อนหน้านี้ไม่ได้ซื้อผ่าน Benjamin Reef แต่ว่ามี property มาตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่และให้เราปล่อยเช่าให้แต่พอจะซื้อเพิ่มมีความกังวลว่าถ้าจะซื้อเพิ่มแล้วใครจะดูแลล่ะในสมัยของที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อไว้โอ้โหมันเหนื่อยมากเลยที่ต้องประสานงานกับทางอังกฤษแต่พอตอนนี้มาเจอ Benjamin Reef แล้วที่เมืองไทยแล้วกับสบายใจที่จะซื้อเพิ่มหลังที่2หลังที่3ได้ง่ายขึ้นและนอกจากนี้ลูกค้าไทยเขาก็เห็นด้วยว่าผลตอบรับจากการปล่อยเช่าเป็นที่น่าพอใจ yield หรือว่า return เนี่ยใช้ได้ถ้าเปรียบเทียบกับ investment หรือการลงทุนในแบบอื่นๆด้วยแล้วก็เขาก็มองว่าเป็นการ diversify portfolio หรือว่าเป็นการบริหารความเสี่ยงกระจายความเสี่ยงจะลงในทองลงในหุ้นลงในอสังหาอาจจะลงในไทยไว้มากแล้วเพียงพอแล้วก็ไปลงตอนนี้ก็ไปลงไว้ต่างประเทศด้วยก็เป็นแค่นั้นเลยแล้วเขาก็มองว่าลอนดอนเนี่ยคือเป็น safe haven คือเป็นที่ที่ทิ้งเอาไว้ถ้าฉันไม่ต้องปวดหัวในการดูแลเนี่ยมี Benjamin Reef มาดูแลให้แล้วถ้าฉันเลือกโครงการที่มันรู้เลยว่าเป็นโครงการที่มาตรฐานดีเป็นโครงการที่ specification ดีเป็นโครงการที่ชุมชนดีอย่าง Barclay Group เนี่ยฉันจะปวดหัวน้อยลงแล้วแปลว่าถ้างั้นฉันถือไว้5ปี10ปีอะฉันไม่ต้องกังวลอะไรในวันนั้นเดี๋ยวเงินก็ขึ้นเองแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดว่าลูกฉันโตพอแล้วสุดท้ายลูกฉันเลือกที่จะไปเรียนที่อังกฤษเนี่ยตอนนั้นฉันก็เอาที่นี้ให้ลูกฉันอยู่ได้นี่แล้วถ้าลูกฉันไม่เรียนในลอนดอนล่ะลูกฉันเลือกไปเรียนที่ออกฟอร์ดเคมบริดจ์ล่ะพ่อแม่ก็มีที่พักในลอนดอนไว้ให้ไปเยี่ยมลูกได้เสมอเหมือนกันเพราะว่านั่งรถไฟไปก็แวบเดียวถูกต้องค่ะแล้วในระหว่างที่ไม่อยู่จะปล่อยเช่าก็ยังได้อีกเหมือนกันโอ้น่าสนใจมากผมเองเนี่ยเคยไปส่องราคาอสังหาในลอนดอนนะฮะเอาเป็นว่าจุดที่อยากอยู่จริงๆนี่เห็นราคาปุ๊บเป็นลมเลยคือเทียบเงินไทยปุ๊บเราจะรู้สึกว่าโอ้โหถ้าเอาเงินนี้มาซื้อที่ไทยนี่ได้คฤหาสน์เลยนะ แต่ที่ลอนดอนก็อาจจะมีไซส์ที่กระทัดรัดหน่อยแต่ว่าแน่นอนแหละเพื่อนผมที่เขาไปก่อนหน้าเนี่ยเพียง4ปีเขาได้ดับเบิล2เท่าจากการที่ได้ที่ดินบนเนินของย่านริชมอนด์ย่านนี้ฟังแล้วเป็นไงฮะเซ็กซี่ เป็นหนึ่งในย่านที่แพงที่สุดในลอนดอนค่ะริชมอนด์เนี่ยอยู่ใกล้กับริชมอนด์พาร์คซึ่งริชมอนด์พาร์คเนี่ยถ้าคุณหนุ่ยไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าอาจจะต้องหยุดนิดนึงเพราะน้องกวางอาจจะวิ่งมาตัดหน้า อยู่กับธรรมชาติแบบนั้นเลยใช่ค่ะก็คือลอนดอนเนี่ยเป็นเมืองที่มีพื้นที่สีเขียวมากที่สุดในโลกยังมีสวนแล้วก็ยังมีความเป็นป่าด้วยริชมอนด์ก็เลยเป็นหนึ่งในที่ที่คนอังกฤษเนี่ยหวงแหนชอบมากเพราะว่าเป็นพื้นที่สีเขียวที่มีธรรมชาติอยู่จริงๆเขาบอกลอนดอนเนอร์เนี่ยเสาร์อาทิตย์หรือมีเวลาว่างก็จะนั่งรถไฟมาริชมอนด์มาเที่ยวอยากเห็นว่าริชมอนด์เป็นยังไงไปดูซีรีส์ Ted Lasso ใน Apple TV Plus จะเห็นชัดเจนเลยว่านี่แหละคือริชมอนด์มันเริ่มต้นที่นี่เลยแต่ความเขียวเนี่ยไม่ได้มีแค่ริชมอนด์หรือว่าที่กรีนิชที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะอย่างทางเหนือของลอนดอนเนี่ยมีโซนที่เรียกว่าเทรนด์พาร์คตรงเนี้ยแต่ก่อนเป็นฮันติงกราวด์เก่าของ Royal Family Hunting Ground ก็คือที่สวนล่าสัตว์สำหรับราชวงศ์อังกฤษในสมัยยุคโบราณมากๆนะคะอย่างเนี้ยโครงการของ Barclay อะค่ะก็มีการปรับเปลี่ยนในโซนตรงเนี้ยอย่างที่บอกว่าบ้านที่จะมีเหมือนอย่างตรงริชมอนด์เนี่ยมีน้อยมากอันนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ Barclay เขาประสบความสำเร็จที่มีบ้านอยู่ในพื้นที่สีเขียวเป็นป่าล้อมรอบอยู่ได้ค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ย Barclay เนี่ยเขาชอบเลือกทำเลที่เป็นคล้ายๆริชมอนด์แบบนี้อยู่แล้วนอกจากนอกลอนดอนเนี่ยค่ะคือในชานเมืองลอนดอนลูกค้าโซนเนี่ยส่งลูกไปเรียนนอกลอนดอนเยอะในสมัยนี้เพราะว่าอายุน้องๆที่ไปเรียนสมัยนี้ลดลงเช่นไปกันตั้งแต่ประถมหรือว่าม.ต้นอย่างนี้ค่ะพ่อแม่อำมหิตจังเลยกล้าส่งลูกตั้งแต่ยังเล็กคุณพ่อคุณแม่ไปซื้อบ้านอยู่ที่ชานเมืองลอนดอนแล้วก็โรงเรียนดังๆเนี่ยอาจจะอยู่เป็นระหว่างทางไปออกฟอร์ดหรือระหว่างทางไปเคมบริดจ์อย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็จะไปซื้อบ้านที่รอบๆชานเมืองนี้ไว้แล้วก็วันศุกร์ไปรับน้องวันจันทร์ไปส่งน้องอย่างเงี้ยค่ะแต่ในบริเวณนั้นๆเนี่ยมักจะมีสวนเขียวๆเหมือนริชมอนด์เสมอ
นี่คือสิ่งที่ทาง Benham & Reeves ประทับใจในเรื่องของทำเลที่บาร์เกลย์มักจะเลือกเสมอเพราะมันเป็นทำเลที่รู้สึกว่าปลอดภัยมีการคมนาคมที่เหมาะสมมีห้างมีร้านมีมหาลัยและมักจะมีพื้นที่สีเขียวเป็นส่วนประกอบมันรู้สึกว่ามันฮีลใจอะค่ะพ่อแม่ที่ไปอยู่ก็พาน้องๆพาลูกๆไปเดินเล่นวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังได้อะไรแบบนี้ค่ะสุดยอดเลยในขณะที่คุณโซย่าเล่าถึงโลเคชันต่างๆอยู่เนี่ยคุณผู้ชมที่ชมผ่านวิดีโอก็จะเห็นภาพทั้งหมดแล้วแต่ถ้าคุณผู้ฟังผ่านพอดแคสต์เนี่ยต้องถามเว็บไซต์หน่อยฮะจะเข้าไปดูโครงการทั้งหมดที่ทาง Benham & Reeves จำหน่ายอยู่ในนามของ Premier Agent ให้กับBarclays Group ยังไงที่ไหนฮะ Benham & Reeves นะคะสามารถเข้าไปได้ที่ www.benhams.com benhams.com ง่ายๆนะคะที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นโครงการใดๆของ Barclays หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะยังไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ property เลยแต่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาคุยกันได้เลยว่าสถานการณ์เศรษฐกิจเป็นยังไงกู้ได้ไหมเรื่องกฎหมายเป็นยังไงภาษีล่ะจะไปใช้ชีวิตที่นั่นวีซ่าต้องทำยังไงใช่ค่ะอันนี้บอกได้ใช่ไหมแนะนำได้เลยเพราะปกติไปเที่ยวมันไม่ยากพอวีซ่าผ่านปุ๊บก็ไป7วัน10วันแล้วก็กลับใช่ค่ะแต่พอไปอยู่จริงๆเนี่ยมันยังไงฮะจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ปวดหัวได้เลยนะคะอย่างน้องถ้าเกิดเหมือนอายุต่ำกว่า11ปีก็จะได้วีซ่าประเภทหนึ่งการเดียนคุณพ่อคุณแม่สมัครไปเป็นการเดียนได้เป็นวีซ่าการเดียนใช่ค่ะแต่พอระหว่าง11ถึง18ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่สมัครไปเป็นการเดียนวีซ่าไม่ได้แล้วต้องมีคนในประเทศอังกฤษการันตีเป็นการเดียนให้ซึ่งจะมีรายละเอียดแบบนี้แล้วเราก็จะทำงานกับบริษัทกฎหมายหรือบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่อง immigration ในเรื่องวีซ่าให้ได้อย่างเงี้ยค่ะเอางั้นก็ดีเลยใช่ค่ะก็แปลว่าเป็นที่ปรึกษาครบวงจรไม่ใช่เฉพาะขายบ้านแล้วจบใช่ค่ะรวมไปถึงแล้วนี่ซื้อเป็นชื่อพ่อแม่แล้วต่อไปจะเป็นชื่อน้องจะทำยังไงภาษีมรดกที่เกี่ยวข้องเป็นยังไงคือเราอยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์ในอังกฤษเนี่ยมานานมาก65ปีตัวโซเองก็มีประสบการณ์ในอสังหาริมทรัพย์ที่อังกฤษทั้งฝั่ง residential ก็คือที่พักอาศัยแล้วก็ในฝั่ง commercial ที่เป็นโรงแรมแล้วก็ออฟฟิศเนี่ยมาทั้งหมด14ปีเพราะฉะนั้นน่ะเราให้คำแนะนำได้ครบจบในทุกด้านที่เกี่ยวข้องจริงๆค่ะโอ้โหนี่วันนี้ฟังแล้วครบเลยนะฮะชั่วโมงท้วมๆนะครับวันนี้ผมว่าได้ประโยชน์มากเลยคุณโซย่าเล่าทุกอย่างจนผมใช้คำถามไม่หมดแต่ว่าทั้งหมดนี้ตอบครอบคลุมจากสิ่งที่ผมคิดว่าน่ารู้แล้วก็น่าเป็นประโยชน์เพราะว่าครอบครัวที่อยากจะเอาลูกมีการศึกษาในมุมมองของโลกตะวันตกน่าจะพึงพอใจคำตอบนี้ยังไงจะมีเงินสดครบจำนวนของสินทรัพย์เลยหรือจะยังไม่ครบก็ตามก็มาคุยกับ Benham & Reeves ได้นะ Benham นี่จริงๆไม่ต้องมี S ก็ได้นะแต่เว็บไซต์มี S นะใช่ค่ะแล้วก็เป็นตัวแทนของ Berkeley Group นะภาษาอังกฤษอาจจะออกเสียงด้วยสำเนียง Barclay แต่ว่าทั้งหมดนี้เขาใหญ่สุดเขาเป็น1ใน100ของหุ้นน่าซื้อของอังกฤษด้วยนะสำหรับบริษัทอสังหาริมทรัพย์นี้แล้ววันนี้ดีใจเต็มอิ่มปิดท้ายอยากฝากอะไรถึงทุกคนที่มีฝันนะโดยเฉพาะคนที่กำลังอยู่ตรงข้ามกับคุณโซย่าด้วย บอกผมได้ฮะเพราะว่าผมก็เตลิดเปิดเผยไปหมดแล้วอยากมีฮะโซมองว่าไม่ว่าเราจะมีฝันเป็นแบบไหนนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยไม่มีอะไรที่ไกลเกินเอื้อมขอแค่ให้เราเนี่ยค่อยๆหาข้อมูลให้มากพอจนกว่าที่เราเนี่ยจะรู้สึกสบายใจและรู้สึกปลอดภัยมองข้อมูลให้ครบทุกมุมให้ครบทุกด้านว่าในตรงนี้ล่ะที่มันอาจจะมีความยุ่งยากหรือทำให้เราไม่สบายใจมีอย่างอื่นมาสนับสนุนที่จะช่วยไหมยิ่งหาข้อมูลเยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะยิ่งสบายใจมากขึ้นหรือเราจะยิ่งตัดสินใจได้ง่ายขึ้นการตัดสินใจเนี้ยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องตัดสินใจไปซื้ออยู่เสมอไปมันอาจจะเป็นการเป็นแบบฝึกหัดที่เราเข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วสุดท้ายเราอาจจะตัดสินใจไม่ซื้อก็ได้ด้วยปัจจัยตั้งหลายอย่างสุดท้ายลูกอาจจะไม่ไปเรียนอังกฤษก็ได้หรือสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่อาจจะคิดว่าอยากจะไปลงทุนในอย่างอื่นแทนก็ได้แต่โซแค่ขอเบื้องต้นว่าลองเปิดใจดูเข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมอย่าเพิ่งคิดไปก่อนว่า2 ล้านปอนด์80 ล้านบาทได้เท่านี้เองแล้วก็เกินฝันฉันไปหรือเปล่ามาคุยกันแล้วก็ทุก developments ของ Berkeley เนี่ยสามารถตอบโจทย์ให้กับ
ทุกคนได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นคนอังกฤษเองคนต่างชาติเองคนที่มีเงินส่วนหนึ่งคนที่มีเงินทั้งหมดหรือแม้กระทั่งคนที่จะซื้อเพื่ออยู่เองหรือซื้อเพื่อปล่อยเช่าอยากให้เข้ามาคุยกันตรงนี้ก่อนฟังแล้วสบายใจขึ้น แล้วก็ยิ่งมีระบบการเงินที่แข็งแกร่งของสถาบันการเงินอังกฤษซึ่งทำให้การผ่อนจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยซึ่งเอารายได้จากเช่าเอาไปโปะได้แล้วก็สมดุลกันดีนี่ผมว่าเป็นเกมที่น่าลองพิจารณาดูเหมือนกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณโสรยามารมนะครับซึ่งเป็น London Property Specialist แล้วก็ Head of Thailand จาก Benham & Reeve ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากค่ะไปเราไปซื้อบ้านกันโอ้วันนี้โบรใหม่ๆฮะขอบคุณมากทำให้ผมกลับมามีฝันอีกรอบทั้งที่ผมก็ไม่ได้คิดว่าต้องทำได้อะแต่ว่าจริงๆมันก็ทำได้นะทำได้จริงๆค่ะเอาง่ายทุกคนถ้าวางแผนการเงินเป็นก็มีอสังหาในลอนดอนได้ใช่ค่ะทีนี้ลองมาคำนวณคร่าวๆว่าถ้าอาจจะเรียกว่าอะไรความคุ้มค่าในการซื้อที่มันน่าจะดีกว่าเช่าแน่ๆคืออะไรเราคิดภาพง่ายๆเลยค่ะนักเรียนจะไปเรียนปริญญาตรีที่อังกฤษใช้เวลาประมาณ3ปีไม่4แล้วไม่4ค่ะ3ปีแล้วก็อาจจะอยากอยู่ต่อทำงานด้วยก็ใช้เวลาเพิ่มอีก2ปีก็คือจะได้วีซ่าถ้าเกิดว่าหางานได้ก็จะได้อยู่ต่ออีก2ปีหรือจะเรียนโทก็ได้เรียนโทก็1ปีเดียวใช่ค่ะในช่วง 4-5 ปีนี้ตีเป็นเลขกลมๆง่ายๆ5ปีไปเช่าห้อง1ห้องนอนอยู่ในลอนดอนค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ3,000 ถึง 3,200 ปอนด์ละกัน5ปีก็คือ 200,000 กว่าปอนด์ละค่ะ 200,000 กว่าปอนด์เนี่ยเป็นเงินเกือบครึ่งหนึ่งในการซื้อ1ห้องนอนในลอนดอนเรียบร้อยแล้วค่ะก็คือขึ้นอยู่กับเราบริหารเงินนี่แหละค่ะว่าเราอยากจะเอาเงินไปจ่ายทิ้งไว้เลยหรือว่าเราอยากจะเอาเงินมาอยู่ในอสังหาริมทรัพย์แล้วในวันที่เราอยากจะได้เงินคืนเราก็แค่ขายไปแค่นั้นเองค่ะโอ้สุดยอดมันมีสิทธิประโยชน์อะไรไหมฮะที่เราจะไปซื้อแล้วมันจะมีเบเนฟิตทั้งจากโรงเรียนและวีซ่าในเรื่องวีซ่าเนี่ยไม่มีซื้อแล้วจะได้โกลเด้นวีซ่าอย่างเงี้ยลอนดอนไม่เคยมีเลยแต่ว่าในเรื่องโรงเรียนนะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบอย่างในอังกฤษเนี่ยจะมีทั้งโรงเรียนรัฐแล้วก็โรงเรียนเอกชนคนไทยหรือว่าคนเอเชียหลายๆคนก็จะคิดว่าถ้าเราเป็นต่างชาติเนี่ยเราไม่สามารถไปอยู่โรงเรียนรัฐได้แต่จริงๆแล้วว่าถ้าเราไปซื้อเราเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่นั้นๆอยู่ใกล้กับโรงเรียนที่เราอยากเข้าเรามีสิทธิ์ในการเข้าโรงเรียนนั้นเพิ่มมากขึ้นที่อังกฤษจะเรียกว่า catchment area คืออยู่ในบริเวณรอบๆโรงเรียนที่เขาจะให้สิทธิ์ในการสมัครก่อนค่ะแล้วอันนี้ก็ใช้ได้กับทั้งโรงเรียนรัฐแล้วก็โรงเรียนเอกชนด้วยค่ะสุดยอดเลยก็เหมือนเราอยู่ในโควต้าบ้านใกล้ใช่ค่ะเมืองไทยก็มีแต่ว่าอันนี้เราไปใกล้โรงเรียนแล้วเรามีสิทธิ์ใช่ค่ะอันนี้ต้องเป็น resident ไหมหรือว่าวีซ่านักเรียนก็ได้เลยไม่จำเป็นค่ะเป็นวีซ่านักเรียนได้เลยแล้วก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากไปอยู่ด้วยก็เป็น Guardian Visa ได้เลยสุดยอดเลยเยี่ยมไปเลยมีฝันอีกรอบมาแล้วสักหลังไหมคะคุณหนุ่ยคิดอยู่